พี่น้องตอนนี้กับเพิ่นกำลังเตรียมต้อนรับผาป่ามาแต่แขวงสวรรณเขตพี่น้องแล้วเราเคยผู้ไทยก็สิมาเก็บภาพบรรยากาศอยู่บ้านดงบักกอเนาะพี่น้องเป็นงานบุญกองเขาแล้วก็บุญผาป่าเนาะแล้วดูแลหนูจับไปเนาะ2 คนออกหน้าไปขบวนเองเคลื่อนมาเปเนาะเคลื่อนมาเปนักเรียนมาต่อแถวอยู่นะติดตามแถวไปออกแถวทอดก็ได้นะครับกระแหไปเลยใช่จังมาผู้น้อยเราอยู่ตั้งนานเจ้าอันอยู่พูดไปพูดเจ้าเล่ว่าผู้ชายวันนั้นเราต้อนรับในพินาแบบนี้ก็แล้วเอาเพราะมันน้องก็ต้นมากเลยร้านอะไรก็ได้มาชนะเนี่ยขยับมาผาป่ามาแต่สวรรค์เฮาเด้อพี่น้องตอนนี้เพิ่นกำลังสิขับรถเข้าไปภายในมาสีโรงเรียนเนาะพี่น้องเรียนรู้ว่า
ซีได้ไหนซีเอ็มโยบานนี่บ่ฮะบ่ยินเก่าเขาเยี่ยนห้องได้ไหนมสี่มเจ้าคนสองคนไปนะก็แม่นนะ ทุกคนบ่าวเคยบัวไทยกับสิได้เก็บภาพบรรยากาศภายในงานบุญกองเขาหรือว่าบุญป่าป่าบ้านดงบักตอเด้อพี่น้องเด้อก็สิได้เดินทางกลับไปเลยพี่น้องเพราะว่าเส้นทางเราสิไปกับเมืองไฟบัวทองเนาะพี่น้องเนาะเจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องสบายดีพี่น้องเจอกันคลิปหน้าเนาะ